ก็วันนี้พอดีว่าผมได้เข้าไปที่เว็บไซต์ cnet.com นะฮะแล้วก็คือพยายามจะเข้าไปหาข่าวเกี่ยวกับพวกข่าวเทคโนโลยีนะครับก็ไปเจอข่าวหนึ่งครับที่เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 นะครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับมันตรงกับประเด็นของสถานการณ์ในบ้านเราพอดีนะครับแต่ว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวของทางต่างประเทศนะฮะคือที่เป็นของทางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ในเนื้อข่าวตรงนี้เขามีบอกว่าการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มการบูสเตอร์นะครับคือฉีดเป็นเข็มที่3เพื่อเป็นการเหมือนกับเป็นการกระตุ้นในตัวภูมิคุ้มกันนะครับให้สูงขึ้นเนี่ยอาจจะช่วยยับยั้งโรคโควิด -19 ที่กลายพันธุ์ได้นะครับโดยที่ตามรายงานข่าวอันนี้นะฮะเขามีการระบุว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยรูปแบบของโรคโควิด -19 ที่เป็นสายพันธุ์เดลต้านะครับที่สามารถติดต่อได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับโรคอิสุอิสัยนะครับซึ่งทำให้เกิดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับผู้ผลิตวัคซีนเนี่ยจึงได้มีแผนการที่จะเตรียมการฉีดวัคซีนที่เป็นเข็มกระตุ้นนะครับหรือที่เรียกว่าบูสเตอร์อย่างเงี้ยนะครับเพื่อช่วยป้องกันการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นนี้โดยสำนักข่าว CNN นะครับได้มีการรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าบทวิเคราะห์ใหม่นี้เนี่ยได้มีการเผยแพร่โดยกลุ่มที่ปรึกษาทางวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลสหราชอาณาจักรนะครับหรือว่า UK นะฮะซึ่งได้ระบุว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากครับที่วัคซีนโควิด -19 ในปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มที่จะต้านทานโรคโควิด -19 ที่กลายพันธุ์ได้ยากยิ่งขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าโรคโควิด -19 เนี่ยมันกลายพันธุ์นะครับแล้วมันก็จะเริ่มดื้อยานะครับการวิเคราะห์ดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะทางทฤษฎีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการผ่านการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญแต่เรื่องดังกล่าวนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เชิงลึกนะครับระหว่างผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนกับผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เลยนะครับแล้วก็ทำให้เกิดคำถามที่เกี่ยวกับสิ่งที่รัฐบาลแล้วก็องค์กรสาธารณสุขเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงผู้ผลิตวัคซีนจะดำเนินการต่อไปเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยรายใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังคงดำเนินการติดตามการพัฒนาการของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ต่างๆเช่นสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็แลมดาซึ่งส่วนสำคัญของเนื้อหาข้างต้นนี้นะครับเป็นการอภิปรายเกี่ยวกับการฉีดเข็มที่เป็นบูสเตอร์และวัคซีนตัวใหม่นะครับเพื่อกำหนดเป้าหมายสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นหรือควรพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะฮะแล้วก็ในเนื้อข่าวนะครับมีการระบุอ้างไปถึงดรแอนโทนีฟาวซีนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อของสหรัฐนะครับกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่สำนักข่าว ABC This Week นะครับว่าสิ่งต่างๆจะแย่ลงไปอีกปัจจุบันนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยในกลุ่มผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันครบถ้วนแล้วเนี่ยน้อยกว่า 1% ซึ่งวัคซีนทั้งโมเดอร์นาและไฟเซอร์เนี่ยได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า 90% ในการรักษาในโรงพยาบาลและก็ลดอัตราการเสียชีวิตการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่เนี่ยส่งผลกระทบหลักกับผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนซึ่งทำให้แพร่ระบาดในชุมชนและในทางกลับกันนะฮะผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบชุดแล้วเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งและคำแนะนำเรื่องของการบังคับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงด้วยซึ่งการอภิปรายเรื่องการใช้หน้ากากอนามัยและวัคซีนเพื่อการกระตุ้นเนี่ยตอกย้ำว่านักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเนี่ยยังคงต้องต่อสู้กับความไม่แน่นอนของโรคโควิด -19 ต่อไปจากการศึกษาล่าสุดนะครับของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือ CDC นะฮะเป็นชื่อย่อนะครับแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยยังคงสามารถติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าและสามารถแพร่กระจายต่อไปได้นะครับโดย CDC ได้มีการระบุว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยสามารถแพร่กระจายได้ง่ายนะครับเหมือนกับโรคอิสุกอิสัยนะฮะอันนี้เขาเปรียบเปยนะฮะซึ่งถือว่าติดต่อได้ง่ายกว่าไข้หวัดใหญ่แล้วก็ติดต่อได้น้อยกว่าโรคหัดเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะครับสำหรับความเป็นไปได้ของการฉีดที่เรียกว่าเข็มแบบบูสเตอร์นะฮะหรือการฉีดวัคซีนเข็มที่3เนี่ยทาง CDC เนี่ยกล่าวว่ากำลังศึกษาและประเมินปริมาณวัคซีนเข็มที่3สำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอและในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศอิสราเอลก็ได้เริ่มมีการฉีดวัคซีนเข็มที่3แก่ผู้ที่มีอายุ60ปีขึ้นไปและในสหราชอาณาจักรก็มีแผนที่จะทำเช่นเดียวกันซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยส่งผลให้เกิดเป็นแนวทางให้กับประเทศต่างๆนะครับที่กำลังมีการฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วก็เข็มที่2ให้กับประชาชนในประเทศเหล่านั้น
และนี่คือสิ่งที่เรารู้นะครับเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนบูสเตอร์ในตอนนี้นะครับแล้วก็ในเนื้อหานะครับก็ยังมีการเปรียบเทียบนะครับเรื่องของความแตกต่างระหว่างการฉีดบูสเตอร์ช็อตนะครับก็คือเป็นการเข็มที่3เหมือนกับเป็นเข็มกระตุ้นเนี่ยกับกรณีของวัคซีนที่เป็นวัคซีนตัวใหม่นะครับก็ในเนื้อข่าวนะฮะเขาก็เล่าว่าปัจจุบันเนี่ยจากการรายงานตามสถิตินะครับวัคซีนโมเดอร์นาและไฟเซอร์เนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักทั่วไปเนี่ยรวมถึงสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยได้ผลดีในระดับหนึ่งแต่ทางไฟเซอร์นะครับยังได้ประกาศในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่าทางบริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาวัคซีนตัวที่3อยู่โดยทางบริษัทกล่าวว่าผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนเสริมในปัจจุบันทำให้ระดับแอนติบอดีสูงขึ้นอีก 5-10 เท่าจากการฉีดวัคซีน2โดสโดยผลการวิจัยดังกล่าวยังไม่ได้รับการเผยแพร่หรือตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญไฟเซอร์ยังได้กล่าวอีกว่าบริษัทเชื่อว่าระดับการป้องกันของวัคซีน2โดสแรกของบริษัทจะค่อยๆลดลงเมื่อเวลาผ่านไปและอาจจำเป็นที่จะต้องมีการฉีดบูสเตอร์เข็มที่3ภายใน 6-12 เดือนหลังจากการฉีดวัคซีนครบถ้วนใน2โดสแรกแล้วโดยไฟเซอร์กล่าวว่าการฉีดบูสเตอร์เนี่ยสามารถเพิ่มภูมิป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นสายพันธุ์ที่แพร่กระจายได้โดยง่ายซึ่งการทดลองวัคซีนเข็มที่3เพื่อเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนั้นจะเริ่มขึ้นได้หลังจากที่ไฟเซอร์ขออนุมัติและได้รับการอนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาลแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าการฉีดบูสเตอร์จะช่วยเสริมวัคซีนที่มีอยู่2โดสแต่ไฟเซอร์เองก็ยังมีการวิจัยและพัฒนาสูตรวัคซีนตัวใหม่ที่กำหนดเป้าหมายไปที่การป้องกันสายพันธุ์เดลต้าโดยเฉพาะอีกต่างหากต่อมาจะเป็นคำถามนะครับที่มีการแทรกไว้อยู่ในหัวข้อในเนื้อหาข่าววันนี้นะครับก็เป็นการถามลักษณะเหมือนกับถามไปทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคนะฮะหรือว่าชื่อย่อว่า CDC นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับหรือว่า FDA นะฮะของสหรัฐนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนถามว่าทาง2หน่วยงานนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นการบูสต์นะฮะก็ทาง CDC และ FDA เนี่ยก็ได้มีการกล่าวเป็นแถลงการนะครับร่วมกันนะครับเมื่อวันที่8กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยไม่ได้มีการระบุชื่อบริษัทไฟเซอร์นะครับว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนครบถ้วนนะฮะจะได้รับการปกป้องจากโรคร้ายแรงและการเสียชีวิตรวมถึงการแพร่ระบาดในประเทศอย่างสายพันธุ์เดลต้านะครับโดยหน่วยงานของรัฐเนี่ยเน้นย้ำถึงความจำเป็นของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับวัคซีนที่จะได้รับการอนุมัติอย่างครบถ้วนทุกโดสซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ในมุมมองของกลุ่มเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับระบุว่ากลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ที่มีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอเนี่ยอาจจำเป็นต้องมีการฉีดบูสเตอร์เข็มที่3โดยสำนักข่าวนิวยอร์กไทมส์นะครับได้มีการรายงานเมื่อวันที่23กรกฎาคมว่าทาง CDC เนี่ยกำลังสำรวจความเป็นไปได้เพื่อจัดการสิทธิ์ของผู้ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่3นี้ทีนี้เราลองมาดูทางฝั่งโมเดอร์นานะครับว่าทางโมเดอร์นาเนี่ยเขามีแผนการอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับวัคซีนเข็มที่เรียกว่าเป็นการบูสต์นะครับก็ในขณะที่ทางนักวิจัยแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยกำลังศึกษาว่าผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วเนี่ยยังควรต้องได้รับการฉีดวัคซีนสำหรับการกระตุ้นหรือไม่นะครับทางบริษัทโมเดอร์นาและไฟเซอร์เนี่ยได้กล่าวร่วมกันครับว่าทางบริษัทก็ได้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาปริมาณวัคซีนเข็มที่3เพื่อเสริมให้กับวัคซีน2เข็มแรกเช่นกันทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ชาวอเมริกันหลายท่านอยากทราบนะครับนั่นก็คือวัคซีนสำหรับบูสเตอร์เนี่ยจะฟรีหรือไม่นะครับในเนื้อข่าวนะครับก็มีการระบุนะครับว่าปัจจุบันนะครับวัคซีนที่ฉีดแบบเข็มเดียวจบเนี่ยก็จะเป็นของทางจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะฮะแล้วก็ส่วนของโมเดอร์นาและไฟเซอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ2เข็มจบนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเปิดให้กับประชาชนชาวอเมริกันทุกคนเนี่ยที่ต้องการฉีดวัคซีนเนี่ยสามารถฉีดได้ฟรีนะครับตามการบริหารของรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนสำหรับบูสเตอร์เนี่ยก็จะฟรีเช่นกันนะครับหลังจากที่ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศต่อมานะครับก็จะมีคำถามที่ต้องบอกว่าเหมือนกับค่อนข้างจะตรงกับสถานการณ์ภายในประเทศของเรานะครับนั่นก็คือเรื่องของวัคซีนแบบผสมนะครับคือข้ามยี่ห้อกันนะครับสามารถป้องกันโควิด -19 ได้ดีจริงหรือไม่นะฮะในเนื้อข่าวนะครับก็มีการระบุนะครับว่าทาง CDC นะครับไม่แนะนำนะครับให้ผสมหรือจับคู่วัคซีนจากผู้ผลิต
รายต่างๆนะฮะโดยกล่าวว่าไม่มีการประเมินประสิทธิผลของการผสมขนาดวัคซีนและวัคซีนต่างยี่ห้อใช้แทนกันไม่ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเนื้อข่าวยังมีการเขียนเพิ่มเติมนะครับว่าหน่วยงานด้านสุขภาพในประเทศอื่นๆทั่วโลกนะฮะกำลังทดสอบวัคซีนจากผู้ผลิต2รายที่แตกต่างกันอยู่นะครับนั่นก็คืออย่างเช่นนะฮะในประเทศอังกฤษนะครับการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้นะครับพบว่าผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกนะฮะและได้รับวัคซีนไฟเซอร์ในเข็มที่2เนี่ยมีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้ง2เข็มซึ่งขณะที่เรากำลังรอดูว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ตอนนี้ข่าวเนี่ยได้มีการอัปเดตให้เรารับรู้เกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็ทุกคนก็ยังควรที่จะต้องระมัดระวังต่อไปนะครับโดยที่เราควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยเวลาที่เราใช้ชีวิตในสังคมในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดสิ่งของที่เรามีการหยิบจับในแต่ละวันนะครับก็ยังไงสำหรับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงโควิด -19 นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ